นี่จะพักตากเอาอากาศมั่งโอ้โห มัวจะคุยไง เนี่ยจะนั่งถ่ายรูปถ่ายอะไรบ้างดูดิโอ้โห คนของประชาชนอย่ามาหน้ามัน ผู้ชายตัวอย่างงอนจิ โอ้โหโอ้โห โอ้โห อยู่ไหนกันครับ อยู่อะไรอะเนี่ยหาดเจ้าสำราญเพชรบุรีไปแล้วอีกตัวนั้นไปแล้ว ตัวนั้นไปแล้วช่างแต่งหน้าไปแล้วถ่ายไปแล้ว